สวัสดีจ้า เป็นไงกันบ้าง หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันถึงประวัติของ iOS และ Swift ไปแล้วในบทที่ 7 ยาวเป็นยังกับเป็นมหากาพย์เลยใช่ไหม กว่าจะมาเป็น Xcode iOS และ Swift ทุกอย่างมันมีเรื่องราวของมัน และในบทที่ 8 เนี่ย เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อถึง iOS App Component ซึ่งเป็น Component ฝั่ง iOS กันบ้าง จะเขียนแอปก็ต้องมีความรู้พื้นฐานกันหน่อย จะได้ต่อยอดในวันข้างหน้าได้ ก่อนอื่นเรามาทบทวนถึงสถาปัตยกรรมของ iOS กันก่อน เพื่อที่จะได้ฟื้นความจำกัน ในสถาปัตยกรรมของ iOS มีอยู่ด้วยกัน4เลเยอร์ใช่ไหมเลเยอร์บนสุดคือเป็น Cocoa Touch Layer เป็น Main API ให้กับแอปเราได้ใช้ติดต่อกับ iOS แล้วพวก UI Kit Framework Controller Widget Camera Touch Notice อะไรหลายอย่างซึ่งเลเยอร์นี้ควรศึกษาเป็นส่วนแรกสำหรับการพัฒนาเลเยอร์รองลงถัดมาก็เป็น Media Layer ที่มีกราฟิกเทคโนโลยีเช่น UI Kit Graphic Core Animation OpenGLES 2D 3D Audio Technology ก็เช่น Media Player OpenAL Core Audio Video Technology ก็เช่น UI Image Picker Controller Core Media แล้วก็ AirPlay ที่เอาไว้ใช้สตรีมแอปเป็นต้นเลเยอร์ลงมาอีกทีนึงก็เป็น Core Service Layer ที่เป็นส่วน Basic System Service สำหรับแอปโดยใช้ Core Foundation และ Foundation Framework เป็น Service Provider บริการส่วนนี้ก็ได้แก่พวก Networking iCloud SQLite GPS SMS แล้วก็จะมีพวก Social Framework ก็ได้แก่ Facebook Twitter เป็นต้นเลเยอร์ล่างสุดเป็น Core OS Layer ชั้นนี้แอปเราจะไม่ได้เรียกใช้โดยตรงแต่จะเรียกใช้จากเฟรมเวิร์กที่อยู่บนที่แอปเราไปใช้ต่องานอยู่เป็น low level feature ที่สนับสนุนให้กับ high level feature ในชั้นนี้จะประกอบด้วยเฟรมเวิร์กต่างๆเช่น Bluetooth external accessory accelerator security และก็ kernel เป็นต้นใน iOS ประกอบด้วย component หลักๆหลายตัวแรกที่ต้องควรศึกษาก็ได้แก่ UI applicationถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหลักของ iOS App ก็ว่าได้ เพราะแต่ละแอปจะมีเพียง instance เดียวของคลาสนี้ เป็นจุดศูนย์กลางการควบคุมและประสานงานสำหรับแอปที่กำลังทำงาน ใช้จัดการควบคุมส่วนอินเทอร์เฟซหลักติดต่อกับ OS และควบคุมการแสดงผลที่เข้ามาในหน้าจอ เช่น Touch Event Memory Warning มีสายเรียกเข้าต่างๆ เป็นต้น คอมโพเนนต์หลักอีกตัวก็คือ UI Application Delegate ใช้บริหารจัดการการ running ของแอปจับเหตุการณ์ที่เป็น Major Event เช่นการเปลี่ยนแปลง state ของแอปการสลับแอปการเริ่มต้นแอปเป็นต้นตอบสนองต่อ Notification ที่มาจากภายนอกแอปที่กำลังรันอยู่เช่น Low Memory Warning Download Complete Notification เป็นต้นและคาดเดาจุดที่จะเก็บหรือรื้อฟื้น state ที่อาจเกิดขึ้นและช่วยกระบวนการนั้นถ้าท่านจำเป็นฟังดูก็มีหน้า iOS มันถึงทำงานลื่นไหลเนี่ยคอมโพเนนต์อีกตัวก็คือ UI Document เป็น Abstract Based Class ใช้จัดการเอกสารและคอนเทนต์โดยหลักแล้วใช้ติดต่อกับไฟล์เอกสารใน iCloud ทำการควบคุมการเขียนอ่านไฟล์ในเครื่องและซิงก์กับ iCloud ในแบบ Background จัดการ Version Conflict ของไฟล์และทำการเซฟเอกสารโดยอัตโนมัติคอมโพเนนต์หลักถัดมาอีกตัวก็คือ View Controller เป็น Object ที่ใช้จัดการ Set of View หรือ Set ของแต่ละหน้าจอและเชื่อมโยงเข้าหากันทำหน้าที่อัปเดตคอนเทนต์ของ View ตอบสนองต่อปฏิสัมพันธ์ของ User ปรับขนาดและจัดการ Layout ของทุกอินเทอร์เฟซในหน้าจอประสานงานกับ Object อื่นๆรวมถึง View Controller อื่นๆในแอปด้วยคอนเทนต์อีกตัวถัดมาที่น่าสนใจก็คือ UI Window ใช้กับจัดการแสดงคอนเทนต์ของแอปที่จอ Windows เครื่องหลักและจัดการแสดงคอนเทนต์ออกจอรองถ้ามีการต่อจอออกแสดงผลเพิ่มเช่น สตรีมผ่าน AirPlay หรือต่อสายผ่านเคเบิลจากนั้น UI Screen จะจัดการต่อในกรณีที่ไม่ใช่ Storyboard สร้างวิวสำหรับแอปเราก็ต้องสร้าง Windows ขึ้นมาเองคอมโพเนนต์อีกตัวที่น่าสนใจคือ View Object ที่ทำหน้าที่ได้แก่
Drawing คือ View เป็น Object ที่ใช้วาดตัวมันเองภายในพื้นที่ของ Windows Event Handling คือทำหน้าที่เป็นพื้นผิวเสมือนสามารถตอบสนองต่อการแตะหรือเมาส์คลิกและยังจัดการอินเทอร์เฟซและอินฟราสตรัคเจอร์สำหรับ Subclass อีกด้วยทั้งหมดนี้เป็นเพียงเมนคอมเมนต์หลักที่น่าสนใจเรื่องต่อมาที่เราต้องทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจก็คือเมนรันลูปของแอปกระบวนการเมนรันลูปเกี่ยวเนื่องกับอีเวนต์หลายอีเวนต์ UI Application เป็นตัวเซตอัพเมนรันลูปตอนเริ่มต้นแอปและใช้ประมวลผลอีเวนต์ต่างๆที่ต่อรอคิวและควบคุมการอัปเดตวิวของอินเทอร์เฟซโดยเมื่อ OS ได้รับ Input มันก็จะส่งไปให้กับ UI Application ซึ่งเป็น Object แรกที่ได้รับ Event และจะทำการตัดสินใจว่า Input Event ใดต้องทำให้เสร็จใน iOS นั้นก็จะมี App State เหมือนกันกับของ Android และถูกควบคุมโดย App Delegate เรามาดูวัฏจักรสถานะของ State Life Cycle ของแอปใน iOS กัน Not Running State ก็คือแอปจะไม่ได้ทำงานทั้ง Foreground และ Background Inactive State คือแอปไม่มีการทำงานใดๆอยู่แต่อยู่บน Foreground Active State คือแอปกำลังทำงานอยู่บน Foreground Background State คือแอปยังทำงานอยู่ใน Background แต่สักครู่ก็จะอยู่ใน Suspend State ส่วนMethod ที่ใช้ในการ Handle แอปก็ได้แก่ Application will finish launching with option เรียก Method นี้ทำงานก่อนหลังสั่งเปิดแอป Application did finish launching with option เรียกทำงาน initialize ใดๆก่อนที่แอปจะแสดงที่หน้าจอ Application did become active เรียกทำงานเมื่อแอปกลับเข้าไปสู่ Foreground Mode ก็คือ Active State Application will resign active เรียกทำงานเมื่อแอปจะออกจาก Active เช่น Inactive Background Application did enter Background เรียกทำงานเมื่อแอปจะเข้าสู่ Background Application will enter Foreground เรียกทำงานเมื่อแอปจะเข้าสู่ Foreground Application will terminate เรียกทำงานเมื่อแอปจะ terminate แต่ถ้ากำลังอยู่ใน Suspend ก็จะไม่เรียก View Controller นั้นมี Event Method ที่ถูกเรียกใช้โดยอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับการแสดงซ่อนเปิดปิด View ซึ่งประกอบด้วย View Did Load Method Method จะถูกเรียกเมื่อทำการเรียกเปิด View ครั้งแรกหรือเริ่มสั่งโหลด View มันก็จะเข้ามาทำงานที่ Method นี้ก่อนเลยเพื่อที่จะเริ่ม Initialize Code ที่เกี่ยวกับ View View Appear Method หลังจากที่ View Did Load Method ถูกเรียกใช้เพื่อโหลด View เรียบร้อยแล้ว View Controller ก็จะทำการเรียก Method นี้เริ่มทำการแสดงผลบนหน้าจอ View Did Appear Method เมื่อ View แสดงผลบนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว Method นี้ก็จะถูกเรียกใช้งานต่อทันทีหากต้องการสั่งอะไรก็สามารถทำได้ที่ Method นี้ View Did Disappear Method จะถูกเรียกเมื่อ View กำลังจะถูกซ่อนหรือปิดการแสดงผล View Did Disappear Method จะถูกเรียกเมื่อ View นั้นถูกซ่อนหรือปิดการแสดงผลไปแล้ว View ถูกซ่อนคือมี View อื่นมาแสดงผลทับบนหน้าจอแทนที่ View นั้น Event Method ที่ใช้เรียกกันเป็นประจำคือ View Did Load Method ส่วน Method อื่นๆนั้นจะถูกเรียกใช้ตาม State ที่แตกต่างกัน View Controller Event Method อีกตัวก็คือ Did Receive Memory Warning Method จะถูกเรียกใช้เมื่อแอปจะได้รับแจ้งว่าหน่วยความจำใกล้เต็มเราผู้เป็นผู้ใช้ก็ต้องทำการปิดแอปที่ไม่จำเป็นออกจะได้คืนหน่วยความจำแก่ระบบต่อไปใน Android มี Intent Component ที่คอยใช้รับส่ง Message ใน iOS ก็เช่นกันมี Seg เพื่อใช้ส่งผ่านข้อมูลระหว่าง Scene กับ View Controller ส่วนที่ว่าใช้ยังไงนั้นก็คงต้องฝากให้พวกเราลองไปศึกษาลองใช้กันดูทีนี้ก็มาดู MVC Design Pattern ของ iOS กันก็เป็นไปตามแนวคิดนี้ตามที่ได้เคยเกริ่นไปก่อนหน้านั้นโดยที่เมื่อ User ทำการ Action ที่หน้าจอก็จะส่งคำสั่งผ่านไปที่ View Controller
และก็จะถ่ายทอดคำร้องขอไปที่โมเดลที่ NSObject และเลือกข้อมูลจาก Database หรือ Data Source ส่งกลับไปให้แก่คอนโทรลเลอร์โดย View Controller จากนั้นก็ทำการอัปเดตการแสดงกลับไปให้ User ดูเป็นไงกันบ้างในบทนี้เนื้อหาเข้มข้นไม่แพ้บทอื่นเลยใช่ปะว่าด้วยเรื่องของ iOS Main Component ต่างรวมถึง App State View State Sec และ MVC ของ iOS เนื้อหาของ iOS นี้ในวิชานี้ก็หมดลงที่บทนี้แต่จริงๆยังมีอีกมากต้องฝากให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมและทดลองเขียนแอปขึ้นมาจาก Xcode จะได้เรียนรู้ถึงวิธีการใช้งาน tool และภาษาโปรแกรมไปด้วยบทนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกลับมาพบกันในครั้งหน้าส่วนจะว่าด้วยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันต่อได้ที่นี่สวัสดีจ้า